ตั้งแต่เช้าวันนี้เกิดเหตุดินโคลนสไลด์ทับถนนทางเข้าหมู่บ้าน9หมู่บ้านในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากหลังฝนตกลงมาอย่างหนักส่งผลให้นางประภัสสรนวมพิพัฒน์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตากนำกำลังประสานงานกับอบต.ท่าสองยางอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลตำบลท่าสองยางและเจ้าหน้าที่แขวงการทางตากเขต2เดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่สำหรับ9หมู่บ้านที่ถูกดินสไลด์ในพื้นที่อำเภอท่าสองยางประกอบด้วยบ้านแม่เวยหมู่4และหมู่5บ้านแม่ลานนาหมู่5บ้านอมกิหมู่7และอีก5หมู่บ้านชาวบ้านเดือดร้อนจำนวนกว่า 2,000 ครัวเรือนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเผ่ากะเหรี่ยงปากากะยอซึ่งสภาพพื้นที่มีถนนถูกตัดขาดและสะพานขาด14จุดส่งผลทำให้ประชาชนต้องลำบากไม่สามารถสัญจรไปมาได้และถูกตัดขาดจากโลกภายนอกเป็นการชั่วคราว